ยังไงครับเดี๋ยวคนฝ่ายคุณครูพวกนั้นไม่โซน no care ลูกฉันมีความสุข Hashtag แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับเอ้าเงียบกันทำไมล่ะคะกรี๊ดสิคะกรี๊ด กรี๊ดไปเลย กรี๊ดนะกรี๊ดไม่ว่าจะเหนื่อยอะไรและจะได้เท่าไรว่าเธอคือคนสำคัญและตัวฉัน